คืนนั้นไฉสิงเอี้ยะเสด็จลงมาเยือนโลกผู้คนเตรียมของไหว้และยกความหวังขึ้นจากหัวใจของไหว้อาจมีมากน้อยแต่สิ่งที่ท่านรับไว้คือศรัทธาของมนุษย์คืนแห่งการรอคอยคืนหนึ่งของฤดูหนาวเมืองทั้งเมืองสว่างไสวด้วยแสงโคมสีแดงผู้คนยิ้มให้กันแต่ในใจของแต่ละคนกลับซ่อนคำขอที่ไม่เหมือนกันบางคนขอเงินบางคนขอโชคบางคนขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองบางคนแค่ขอให้พรุ่งนี้ไม่ลำบากไปกว่าวันนี้ในซอกหลืบของแสงโคมมีชายคนหนึ่งนั่งเงียบอยู่หน้าบ้านเขาไม่ได้คิดถึงทองคำไม่ได้ฝันถึงโชคลาภเขาคิดเพียงว่าพรุ่งนี้เขาจะยังเป็นคนดีโดยไม่ต้องอดอยากได้หรือไม่คืนนั้นทุกคนต่างเชื่อเหมือนกันว่าเทพแห่งทรัพย์กำลังจะลงมาจากสวรรค์บนปุยเมฆสีทองที่ลอยนิ่งเหนือเมืองร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างสงบและมั่นคงท่านยืนอยู่ตรงนั้นไม่ต้องเปล่งเสียงไม่ต้องสำแดงอำนาจฉลองพระองค์สีแดงเพลิงมิได้สว่างจ้าแต่เปล่งประกายราวไฟนิรันดร์ไฟที่ไม่เคยมอดเพราะไม่เคยเผาผลาญใครท่านคือเจ้ากงหมิงไฉสิงเอี้ยะเทพแห่งทรัพย์เบื้องใต้กายของท่านคือเสือดำผู้ทรงพลังนั่งนิ่งดุจเงาแห่งความยุติธรรมน่าเกรงขามแต่ไม่ก้าวร้าวแข็งแกร่งแต่ไม่อำมหิตในหัตถ์ของท่านถือกระบองทองแห่งสวรรค์มิใช่อาวุธเพื่อยึดครองแต่เป็นสัญลักษณ์ของการคุ้มครองทรัพย์ที่ได้มาโดยชอบและพลังที่ยืนอยู่ข้างความถูกต้องคืนนั้นเทพแห่งทรัพย์ไม่ได้ลงมาเพื่อนับจำนวนธูปหรือมองดูว่าใครวางทองไว้มากที่สุดท่านลงมาเพื่อฟังสิ่งที่เงียบยิ่งกว่าคำอธิษฐานและมองให้ลึกกว่าของไหว้ใดๆท่านลงมาเพื่อมองหัวใจมนุษย์บ้านหลังใหญ่ของหลี่ฟูไม่ไกลจากแสงโคมสว่างไสวมีบ้านหลังหนึ่งใหญ่โตโออาประตูไม้แกะสลักเปิดอ้าเผยให้เห็นโต๊ะบูชาที่เรียงรายด้วยของไหว้ราคาแพงกระดาษเงินกระดาษทองวางซ้อนสูงธูปปักแน่นจนควันลอยคลุ้งเจ้าของบ้านนั้นชื่อหลี่ฟูชื่อที่ใครๆก็อิจฉาเพราะมันหมายถึงความมั่งคั่งและเขาก็มีมันมากพอที่จะให้ทั้งเมืองรู้จักแต่ไม่เคยมากพอสำหรับหัวใจของเขาเองหลี่ฟูคุกเข่าอยู่เบื้องหน้ามือพนมแน่นริมฝีปากพึมพำคำขอไม่ขาดสายแต่ในหัวใจของเขาไม่มีคำว่าพอมีเพียงตัวเลขกำไรและแผนการของวันพรุ่งนี้ที่ใครบางคนต้องเป็นฝ่ายสูญเสียไฉสิงเอี้ยะยืนอยู่เงียบๆไม่ตำหนิไม่ตัดสินไม่เอ่ยแม้แต่คำเดียวกระท่อมเล็กของเฉินอันไกลออกไปจากแสงโคมสีแดงมีกระท่อมหลังเล็กตั้งอยู่อย่างเงียบงันหน้ากระท่อมมีโต๊ะไม้เก่าตัวหนึ่งมีกระถางธูปเล็กๆเทียนแดงหนึ่งคู่น้ำชาอุ่นๆและผลไม้ไม่กี่ลูกทุกอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจชายผู้นั้นชื่อเฉินอันชื่อที่ไม่มีใครจดจ
ไม่เคยถูกเรียกในตลาดไม่เคยถูกจารึกในประวัติศาสตร์แต่เป็นชื่อของคนที่ยังเลือกจะซื่อสัตย์ในวันที่ไม่มีใครเห็นเขาคุกเข่าหลังตรงตะไลผ่อนคลายเขาอธิษฐานขอให้มีหนทางทำมาหากินที่สุจริตมีทรัพย์พอเลี้ยงดูครอบครัวและมีเหลือพอจะแบ่งปันผู้อื่นไฉสิงเอี้ยหยุดยื่นกระบองทองแตะหน้าผากเขายังแผ่วเบาไม่มีทองคำโปรยไม่มีทรัพย์ปรากฏมีเพียงประกายความคิดถูกจุดขึ้นในใจไม่ใช่ทรัพย์จากฟ้าแต่คือทางจากหัวใจของเขาเองเช้าวันถัดมาโลกยังเหมือนเดิมเมืองยังเหมือนเดิมแต่เฉินอันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขาเห็นทางในที่ที่เคยมองไม่เห็นเขากล้าลองและยังเลือกซื่อสัตย์แม้ในวันที่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนวันหนึ่งผ่านไปแล้วอีกวันหนึ่งก็ผ่านไปทรัพย์ค่อยๆมาไม่รีบไม่หวือหวาแต่มั่นคงเพราะทรัพย์ที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เทพยื่นให้แต่คือสิ่งที่หัวใจมนุษย์รู้จักรักษาไว้โดยไม่แลกมันกับใครคืนนั้นไฉสิงเอี้ยกลับสู่สวรรค์โดยไม่ทิ้งทองไว้ที่ใดเลยแต่ท่านทิ้งบางสิ่งไว้เงียบๆในหัวใจของโลกนิทานเรื่องนี้ไม่ได้บอกให้เราไหว้มากขึ้นไม่ได้สอนให้ขอให้หนักขึ้นแต่มันเตือนเราว่าถ้าใจไม่สะอาดต่อให้ขอมากแค่ไหนทรัพย์ก็ไม่อยากอยู่กับเราและบางทีคืนนี้เทพแห่งทรัพย์อาจกำลังมองอยู่เงียบๆที่หัวใจของคุณก็เป็นได้ถ้านิทานของบัวเสียงฟ้าทำให้คุณยิ้มนิดๆฝากกด Subscribe ไลค์แชร์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะทุกการกดของคุณคือกำลังใจที่ทำให้บัวเสียงฟ้าเล่าเรื่องราวดีๆต่อไปได้เสมอค่ะแล้วพบกันในตำนานตอนต่อไปนะคะ